สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่รักทุกท่านครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนนะครับเราก็มาอยู่กันที่ริมหาดของเมืองดานังประเทศเวียดนามนะครับเราจะเห็นว่าการจราจรก็ไปมาอย่างควักไขว่นะครับเมืองดานังเนี่ยเขาจะมีหาดดานังบีชนะครับผมหาดดานังบีชเนี่ยจะมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าในช่วงกลางวันหรือช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงบ่ายต้นๆเนี่ยจะไม่มีผู้คนเลยนะครับแต่ว่าพอเวลาล่วงเลยไป4 หรือ 5 โมงเย็นความสนุกสนานก็จะเกิดขึ้นที่นี่สำหรับคนชาวเวียดนามแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มานะครับก็มันจะสนุกสนานกันจะแพ็คโดยเฉพาะอย่างที่วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับผมเสาร์ที่5เดือนกรกฎาคมนะครับ2568นะครับผมก็หนีความชุลมุนวุ่นวายของกรุงเทพนะครับมาเที่ยวที่เมืองดานังประเทศเวียดนามครับก็กิจกรรมที่เมืองดานังนี่มีมากมายนะครับจะเริ่มกันตั้งแต่เย็นๆเลยแหละทุกคนก็จะมารวมตัวกระจุกตัวกันอยู่บริเวณนี้เพื่อสร้างความสนุกสนานนะครับเพื่อความพักผ่อนมาเล่นน้ำทะเลมาเล่นเรือสกูตเตอร์เรือสกีนะครับอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีเรือสกูตเตอร์ที่เขากำลังทำถ้าเป็นเมืองไทยก็คือบานาโบ๊ทนี่แหละครับก็ตรงนั้นนะครับแล้วก็พากันออกไปนะครับแต่ไม่ทราบว่าที่ดานังเนี่ยเขาจะมีเรือสกูตเตอร์แล้วเขาจะมีบานาน่าโบ๊ทเนี่ยแล้วจะมีการพลิกคว่ำไหมนะครับเพราะว่าเมืองกรุงเทพเนี่ยถ้าเราไปเล่นเรือบานาน่าโบ๊ทตามหาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นบางแสนหรือว่าหาดพัทยาต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีความสนุกให้ผู้นั่งผู้ขี่เรือเนี่ยอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะทำแบบเหมือนขับไปเร็วๆแล้วให้บานาน่าพลิกกันนะครับเพื่อให้คนได้ลุ้นนะครับบางครั้งก็หล่นลงไปในน้ำจริงๆก็มีนะครับตรงนี้เราจะเห็นป้ายชื่อนะครับดานังบีชนะครับหาดดานังนะครับกิจกรรมริมหาดนี่เขาทำกันทุกวันเพราะผมถามคนที่นี่แล้วนะครับถึงแม้ว่าผมเพิ่งจะมาครั้งแรกในชีวิตนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าก็ได้ถามคนที่นี่เขาบอกคนจะมาสนุกสนานแน่นขนาดอย่างนี้เป็นประจำครับตั้งแต่เวลาบ่าย4 โมงขึ้นไปนะครับแดดจะลมตกนะครับแต่ถ้าเป็นเวลากลางวันหรือเวลาเช้านะครับจะเห็นได้ว่าจะเป็นชายหาดที่ว่างเปล่าเพราะแสงแดดแผดเผานะครับอากาศหนาวมากๆคือไม่ใช่อากาศหนาวฝนอากาศร้อนมากๆครับก็จะไม่มีใครมาเดินนะครับพอ4 โมงกิจกรรมริมชายหาดก็จะเกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นคนเล่นล่มอยู่ข้างบนด้วยนะครับแต่พัทยาบ้านเรานี่นั่งเป็นการเล่นคู่เลยนะเล่น2 คนคู่กันนะครับแล้วก็ทุกคนก็ออกไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับต้องชื่นชมในเมืองดานังนะครับถ้าจะมองกันไปนะครับก็คงจะคล้ายกับพัทยาหรือเปล่าครับหรือบางแสนบ้านเรานะครับแต่หาดของเขาเนี่ยจะดูสะอาดและมีความกว้างขวางนะครับถึงขนาดจะกว้างขวางกันอย่างนี้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่พอที่จะรองรับผู้คนนะครับเพราะฉะนั้นคนเมืองดานังนี่เป็นคนที่ชอบว่ายน้ำมากชอบเล่นชายหาดมากนะครับเพราะว่าเป็นความโชคดีของคนชาวดานังนะครับที่จะผิดกับคนเวียดนามชาติอื่นๆที่จะผิดกับคนเมืองอื่นๆที่ไม่มีทะเลอะครับนะครับคนที่นี่ก็ใช้ชีวิตสนุกสนานกันนะครับในช่วงของยามเย็นแบบนี้นะครับและยิ่งอย่างปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไร
เป็นช่วงวันเสาร์วันหยุดนะครับ เมื่อวานนี้ก็แต่เมื่อวานบ้านเราไม่ได้หยุดนะครับเป็นวัน Independence Day วันชาติของอเมริกานะครับตอนนี้ประเทศอเมริกาก็หยุดกันนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่คนออกไปเที่ยวไปหาเพื่อนฝูงญาติมิตรตามเมืองต่างๆนะครับการเดินทางทางเครื่องบินการเดินทางทางรถก็จะแน่นขนาดนะครับทางรถไฟ Amtrak นี่เป็นรถไฟในอเมริกาที่เขามีบริการแล้วเป็นที่ยอดนิยมนะครับจะมีทั้งรถไฟ2ชั้นแล้วก็รถไฟที่เป็น1ชั้นนะครับถ้าเป็นตั๋วชั้นราคาพิเศษเนี่ยก็จะมีบริการอาหารด้วยนะครับก็คือชั้น VIP นะครับก็จะวิ่งหลายเมืองครับวันนั้นผมไปดูต้นทางอยู่ที่กรุงนิวยอร์กนะครับก็เห็นว่ารถไฟแอมแทร็กเนี่ยพาผู้คนชาวอเมริกาไปได้หลายเมืองนะครับแล้วก็หลายๆคนก็คงจะได้เคยติดตามเอ็ดดี้ฟรีสไตล์นะครับเอ็ดดี้ฟรีสไตล์เรื่องเล่าจากอเมริกานะครับทาง YouTube กันมานะครับเราก็มาดูความสนุกของเรากันริมนี้นะครับเขาจะมีกิจกรรมสนุกแบบนี้ตลอดครับมันเป็นการกลิ้งให้คนเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ได้กลิ้งนะครับคนก็ได้เฮกันเป็นการใหญ่นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกของชาวดานังนะครับเพราะว่าความสนุกแบบนี้มีเห็นเป็นประจักษ์ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์นั้นกระทั่งวันธรรมดาก็จะเห็นคนมาแน่นอย่างเงี้ยครับมาเล่นน้ำทะเลกันในช่วงเย็นนะครับและทะเลของดานังนี่ก็เรียกว่าเป็นใจด้วยเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยของทุกวันเนี่ยจะไม่มีพระอาทิตย์ตกให้เห็นนะครับมันไม่ใช่เพราะว่ามันมีเมฆปกคลุมหรืออะไรต่างๆไม่ใช่นะครับแต่เป็นเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกด้านหลังเขาทางโน้นนะครับฝั่งตรงข้ามกับหาดทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตรงนี้ไม่มีพระอาทิตย์สอดส่องในช่วงเย็นก็จะไม่ร้อนทุกคนก็เลยถือโอกาสนี้ครับมาสนุกสนานกันนะครับเมื่อกี้เราดูกลุ่มที่เขาเล่นแข่งกันตรงโน้นนะครับเราก็เดินมาก็จะเห็นอีกกลุ่มนึงครับก็เล่นกันอีกแล้วครับมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายจริงๆบนชายหาดดานังบีชแห่งนี้นะครับเราดูนะตอนนี้มีการเล่นเกมกันนะครับก็แล้วแต่เขาจะสรรหาเกมมาเล่นละครับจะเกมอะไรต่ออะไรนะครับให้ผู้คนได้สนุกกันเป็นเมืองที่ทุกคนมีความสุขแล้วเราจะเห็นรอบๆบริเวณหาดนะครับฝั่งตรงกันข้ามจะมีโรงแรมใหญ่น้อยเยอะแยะนะครับในหาดที่กว้างไกลออกไปในตรงหน้านะครับตอนนี้เราก็มาดูเขาเล่นเกมกันนะครับเพราะไหนๆเราก็ได้เดินทางมาถึงเมืองแห่งความสุขเมืองที่มีความสนุกสนานเมืองที่ผู้คนเป็นมิตรเมืองที่ผู้คนรักที่จะเล่นน้ำทะเลและทุกอย่างมาเดินเล่นสนุกในครับนี่เขาก็แข่งกันครับนี่เขาก็แข่งกัน